สวัสดีนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาสังคมศึกษาในหน้าที่พลเมืองนะครับตอนสาระของวิชานิติศาสตร์ในตอนที่ 6 กับอาจารย์บุญช่วยนะครับซึ่งเมื่อตอนที่ 5 ตอนที่แล้วอาจารย์ก็ได้บรรยายเกี่ยวกับคนที่ไม่ทราบวันหรือไม่ทราบปีหรือไม่ทราบปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับซึ่งได้อธิบายมาแล้วในตอนที่ 5นะครับสำหรับตอนนี้อาจารย์ก็จะมาเริ่มในเรื่องของสิ่งประกอบสภาพบุคคลสิ่งประกอบสภาพบุคคลของเราก็มีอะไรครับชื่อบุคคลสถานะบุคคลภูมิลำเนาของบุคคลนะครับซึ่งอาจารย์ก็จะเริ่มเลยนะครับชื่อของบุคคลเป็นสิ่งที่ใช้จำแนกตัวบุคคลโดยทั่วไปแล้วบุคคลจะมีชื่อตัวและชื่อสกุลรวมทั้งอาจมีชื่ออื่นอีกก็ได้โดยบุคคลสามารถเปลี่ยนชื่อตัวได้อย่างอิสระแต่หากเป็นชื่อสกุลแล้วจะเปลี่ยนใจชอบไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนไปตามภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดซึ่งชื่อบุคคลจะได้รับความคุ้มครองนะครับความคุ้มครองตามกฎหมายนะครับส่วนสถานะของบุคคลนั้นเป็นสิ่งประกอบสภาพบุคคลที่ชี้ถึงสถานะและตำแหน่งของบุคคลโดยบุคคลอาจจะได้สถานะมาตั้งแต่เกิดหรือภายหลังก็ได้นอกจากนั้นสถานะของบุคคลบางประการเนี่ยต้องมีการจดทะเบียนเพื่อให้ได้มาซึ่งสถานะนั้นในทางกฎหมายนะครับสำหรับภูมิลำเนาของบุคคลเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าบุคคลมีที่อยู่ประจำที่ใดทำให้การกำหนดตัวบุคคลสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะภูมิลำเนาของบุคคลอาจได้มาจากใจสมัครหรือโดยผลของกฎหมายก็ได้นะครับต่อมาเรื่องของชื่อบุคคลอาจารย์ก็จะมาเริ่มลงในรายละเอียดนะครับชื่อบุคคลชื่อบุคคลเป็นสิ่งที่ใช้ในการจำแนกบุคคลออกจากกันนะครับเนื่องจากบุคคลแต่ละคนมีสิทธิและหน้าที่เฉพาะตัวจึงจำเป็นที่จะต้องแยกบุคคลต่างให้มีความชัดเจนว่าใครเป็นใครซึ่งชื่อบุคคลเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งในการระบุตัวบุคคลทำให้สะดวกในการเรียกขานเพราะหากไม่มีชื่อก็คงเป็นการยากลำบากที่จะระบุเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับการใช้นามของบุคคลเป็นสิ่งเฉพาะตัวโดยทุกคนจะมีชื่อตัวและชื่อสกุลประจำตัวซึ่งชื่อตัวและชื่อสกุลนั้นจะมีความคงที่กล่าวคือจะเปลี่ยนได้ในกรณีที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้นชื่อของบุคคลไม่ใช่ทรัพย์สินจึงไม่อาจที่จะจำหน่ายจ่ายโอนแก่กันได้ไม่อาจเสียไปหรือได้มาโดยยุความนอกจากนั้นยังไม่อาจที่จะมีการครอบครองปรปักษ์นะครับยังไม่อาจครอบครองปรปักษ์ชื่อบุคคลไม่ได้ด้วยนะครับโดยในเรื่องของชื่อบุคคลนั้นมีกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องคือพระราชบัญญัติชื่อบุคคลพ.ศ. 2505และพระราชบัญญัติชื่อบุคคลฉบับที่ 3 แก้ไขในพ.ศ. 2548นะครับพระราชบัญญัติชื่อบุคคลในพ.ศ. 2505มาตรา5บัญญัติว่าผู้มีสัญชาติไทยต้องมีชื่อตัวชื่อสกุลจะมีชื่อรองก็ได้จากบทบัญญัติดังกล่าวแสดงเห็นว่ากฎหมายบังคับให้บุคคลมีสัญชาติที่มีสัญชาติไทยนะครับทุกคนต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุลส่วนชื่อรองนั้นจะมีหรือไม่ก็ได้นะครับกฎหมายไม่ได้บังคับนอกจากนั้นแล้วในบางกรณีในบางบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะมีการใช้ชื่อฉายาชื่อแฝงด้วยเหตุบางผลบางประการนะครับในกรณีที่บุคคลใดมีชื่อบรรดาศักดิ์ที่แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์บุคคลนั้นก็สามารถที่จะใช้ชื่อบรรดาศักดิ์นั้นได้ด้วยนะครับต่อมาก็เป็นประเภทของชื่อบุคคลก่อนในปัจจุบันซึ่งชื่อของบุคคลได้แบ่งออกเป็น6ประเภทด้วยกันนะครับก็มี1ชื่อตัวนะครับอันนี้อาจารย์ก็เจาะลึกในรายละเอียดเลยนะครับชื่อทั้ง6ชื่อนะครับชื่อตัวเป็นชื่อประจำบุคคลซึ่งบุคคลจะซึ่งชื่อบุคคลจะเจาะจงเฉพาะรายชื่อบุคคลจะได้มาหลังจากการเกิดกล่าวคือต้องมีสภาพบุคคลเสียก่อนจึงจะมีสิทธิใช้ชื่อของบุคคลรายบางครั้งอาจมีการตั้งชื่อให้บุตรตั้งแต่เป็นทารกในครรภ์นะครับแต่การที่ทารกนั้นจะมีสิทธิใช้ชื่อได้ก็ต้องมีสภาพบุคคลเสียก่อนนะครับการตั้งชื่อตัวอาจเป็นการตั้งโดยบิดามารดาหรือบุคคลอื่นก็ได้เพียงแต่ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์นะครับดังต่อไปนี้1ต้องไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินีหรือราชทินนามครับ2ต้องไม่มีคำหยาบคายหรือมีความหมายหยาบคาย3ต้องไม่มีเจตนาในทางทุจริต4ผู้ได้รับหรือเคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์โดยไม่ได้ถูกถอดจะใช้ราชทินนามตามบรรดาศักดิ์เป็นชื่อตัวชื่อรองก็ได้นะครับต่อมาเป็นชื่อสกุลชื่อสกุลหรือนามสกุลเป็นชื่อประจำวงศ์สกุลแสดงถึงความผูกพันของคนในสกุลเดียวกันหรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นชื่อประจำครอบครัวนั่นเองการที่บุคคลนะครับจะได้ชื่อสกุลอาจได้มาโดยการตั้งขึ้นใหม่นะครับการได้มาจากบุพการีหรืออาจจะได้มาในกรณีที่มีการสมรสก็ได้ซึ่งการให้ชื่อสกุลนั้นต้องอยู่ภายใต้กฎหลักเกณฑ์ของมาตรา8ดังต่อไปนี้นะครับ1ต้องไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินี2ไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับราชทินนามเว้นแต่ราชทินนามของตนของบุพการีหรือของผู้สืบสันดาน
3. ไม่ซ้ำกับชื่อสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์หรือชื่อสกุลที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วนะครับ 4. ไม่มีคำหรือความหมายหยาบคาย 5. มีพยัญชนะไม่เกินกว่า10พยัญชนะเว้นแต่กรณีที่ใช้ราชทินนามเป็นชื่อสกุลนะครับกรณีที่ได้สิทธิ์ใช้ชื่อสกุลโดยการเกิดนั้นเด็กที่เกิดมามีสิทธิที่จะใช้ชื่อสกุลของบิดาในกรณีที่ไม่ปรากฏชื่อบิดาก็สามารถใช้ชื่อสกุลของมารดาได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1561นอกจากนั้นหากเป็นกรณีที่เด็กนั้นไม่ได้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของชายผู้เป็นบิดานะครับกรณีนี้เด็กมีสิทธิเพียงใช้ชื่อสกุลของมารดาเนื่องจากหญิงที่ให้กำเนิดบุตรจะเป็นมารดาที่ชอบด้วยกฎหมายเสมอนะครับในกรณีที่มีการสมรสกันชายหญิงที่มีการสมรสจะมีสิทธิ์ในชื่อสกุลตามหลักในมาตรา6นะครับซึ่งบัญญัติว่าขอไปซึ่งบัญญัติว่าคู่สมรสมีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามที่ตกลงกันหรือต่างฝ่ายต่างใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะฮะการตกลงกันตามวรรคหนึ่งจะกระทำเมื่อมีการสมรสหรือในระหว่างสมรสก็ได้นะครับข้อตกลงตามวรรคหนึ่งนะฮะคู่สมรสจะตกลงเปลี่ยนแปลงในภายหลังกันก็ได้นะครับจากบทบัญญัติดังกล่าวเป็นการแก้ไขหลักกฎหมายเดิมที่หญิงมีสามีต้องใช้ชื่อสกุลของสามีเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่21/2546ว่าพระราชบัญญัติใช้ชื่อบุคคลพศ2505มาตรา12เนี่ย12นะครับไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นอันใช้บังคับมีได้จึงต้องแก้ไขหลักการเดิมโดยเปลี่ยนมาเป็นการที่คู่สมรสสามารถใช้ชื่อสกุลของกันและกันหรือจะใช้ชื่อสกุลเดิมของตนก็ได้โดยให้ทำความตกลงกันเองระหว่างสามีภรรยาดังนั้นเมื่อมีการสมรสเกิดขึ้นสามีอาจใช้ชื่อสกุลของภรรยาภรรยาอาจใช้ชื่อสกุลของสามีหรือต่างฝ่ายต่างใช้ชื่อสกุลเดิมของตนก็ได้นะครับและในกรณีที่คู่สมรสเปลี่ยนชื่อสกุลไปใช้ชื่อสกุลของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งหากการสมรสสิ้นสุดลงสิทธิในการใช้ชื่อสกุลดังกล่าวจะเป็นไปตามมาตรา13ซึ่งบัญญัติว่าเมื่อการสมรสสิ้นสุดลงด้วยการหย่าหรือศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรสให้ฝ่ายซึ่งใช้ชื่อสกุลของฝ่ายหนึ่งกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนเองนะฮะเมื่อการสมรสสิ้นสุดลงหรือเมื่อการสมรสสิ้นสุดลงด้วยความตายนะครับความตายซึ่งให้ฝ่ายซึ่งยังมีชีวิตอยู่และใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิใช้ชื่อสกุลนั้นได้ต่อไปแต่เมื่อจัดสมรสใหม่ก็ให้กลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนเองนะฮะจากบทบัญญัติดังกล่าวมาเห็นได้ว่าสิทธิในการใช้ชื่อสกุลนะครับของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งสามารถแบ่งได้ออกเป็น2กรณีด้วยกันกล่าวคือนะฮะทวนอีกทีหนึ่งนะครับกรณีที่การสมรสสิ้นสุดลงด้วยการหย่านะครับหรือที่คำพิพากษาให้เพิกถอนการสมรสนะครับคำพิพากษาศาลนะฮะกฎหมายบัญญัติให้คู่สมรสต้องกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมชื่อสกุลเดิมของตนนะครับต่อไปโดยไม่อาจที่ใช้ชื่อสกุลของอดีตคู่สมรสของตนต่อไปได้อีกนะครับเช่นนายดีสมรสกับนางมานะฮะโดยตกลงกันให้นางมาใช้ชื่อสกุลของนายดีต่อมาทั้งคู่อยากขัดจากกันกรณีเช่นนี้นางมาต้องเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะฮะกับกรณีนะฮะที่การสมรสสิ้นสุดลงด้วยความตายของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถที่จะใช้ชื่อสกุลของคู่สมรสที่ถึงแก่ความตายนะได้เพียงแต่ว่าหากคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นทำการสมรสครั้งใหม่เมื่อใดสิทธิในบางครั้งในการใช้ชื่อสกุลนะครับของคู่สมรสเดิมที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะสิ้นสุดลงโดยต้องเปลี่ยนไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนนะฮะเช่นนายใหม่สมรสกับนางแมวโดยที่นางแมวเปลี่ยนชื่อสกุลมาใช้ของนายใหม่ต่อมานายใหม่เสียชีวิตลงกรณีเช่นนี้นางแมวสามารถที่จะใช้ชื่อสกุลของนายใหม่ต่อไปได้จนกว่านางแมวจะสมรสใหม่หากต่อมานางแมวไปสมรสกับนายหนึ่งกรณีเช่นนี้นางแมวไม่อาจใช้ชื่อสกุลของนายใหม่ต่อไปได้แล้วนะครับนางแมวต้องเปลี่ยนไปใช้ชื่อสกุลเดิมของตนแล้วหรืออาจตกลงไปใช้ชื่อสกุลของนายหนึ่งคู่สมรสคนใหม่ก็ได้นะฮะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะครับต่อไปเราก็จะไปเริ่มถึงชื่อรองนะในส่วนของชื่อรองก็คือชื่อประกอบถัดจากชื่อตัวซึ่งชื่อรองนั้นกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีบุคคลจะมีชื่อรองหรือไม่ก็ได้ตามความต้องการโดยชื่อรองมักจะนำมาใช้เมื่อบุคคลมีชื่อและชื่อสกุลซ้ำกันเช่นนางแม้นคนดีทำการสมรสกับนายกรมดีมากนางแม้นประสงค์จะทำการเปลี่ยนชื่อสกุลตามสามีกับแต่บังเอิญว่านายกรมมีพี่สาวชื่อแม้นเหมือนกันที่ใช้ชื่อสกุลดีมากอยู่นะครับอยู่เช่นกันกรณีเช่นนี้หากนางแม้นเนี่ยคนดีเปลี่ยนชื่อสกุลตามสามีก็จะทำให้มีนางแม้นดีมาก2คนนะฮะซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนได้ดังนั้นนางแม้นคนดีก็อาจเอาชื่อรองที่ชื่อว่าเขียวมาใช้เป็นเช่นนางแม้นเขียวดีมากหรือจะเอาชื่อสกุลเดิมมาเป็นชื่อรองเช่นนางแม้นคนดีดีมากก็ได้เช่นกันนะครับ
นะฮะอย่างไรก็ตามการตั้งชื่อรองไม่อาจที่จะตั้งได้โดยเสรีแบบไม่มีข้อจำกัดนะครับเพราะการตั้งชื่อรองอย่างไม่มีข้อจำกัดอาจทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้เช่นอาจจะเป็นคำหยาบดังนั้นกฎหมายจึงบัญญัติให้การตั้งชื่อรองต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในมาตรา 6 คือชื่อรองต้องไม่มีลักษณะพ้องหรือมุ่งหมายนะฮะให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินีหรือราชทินนามและต้องไม่มีคำหรือความหมายหยาบคายต้องไม่พ้องกับชื่อสกุลของบุคคลอื่นเว้นแต่เป็นกรณีที่คู่สมรสใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งหรือกรณีบุตรใช้ชื่อสกุลเดิมของบรรดาหรือบิดาเป็นชื่อรองของตนจากนอกจากนั้นคู่สมรสอาจใช้ชื่อสกุลของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นชื่อรองได้เมื่อได้รับความยินยอมของอีกฝ่ายนั้นแล้วนะครับนะฮะหวังว่าคงเข้าใจนะครับในชื่อรองต่อไปอาจารย์ก็จะเริ่มในชื่อฉายานะฮะในกรณีทั่วไปนะครับชื่อฉายาเนี่ยมักเป็นชื่อที่บุคคลอื่นตั้งขึ้นให้แก่เจ้าของชื่อการตั้งชื่อฉายาจะตั้งขึ้นเพื่อใช้ในการแยกบุคคลตามข้อเท็จจริงหรือพฤติกรรมของบุคคลหรือลักษณะของบุคคลนั้นชื่อฉายาไม่มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมายบังคับว่าการตั้งชื่อต้องอยู่ในเกณฑ์ใดดังนั้นการตั้งชื่อฉายาจึงไม่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับโดยมักจะเป็นไปตามแต่ใจของผู้ตั้งชื่อเช่นคนที่มีหน้ากลมเหมือนไข่ก็อาจจะถูกตั้งฉายาว่าไข่ลูกเขยหรือคนที่มีรูปร่างผอมก็อาจถูกตั้งฉายาว่ากุ้งแห้งหรือคนที่ชอบทำบุญให้ทานก็อาจจะถูกเพื่อนๆตั้งฉายาว่านักบุญอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปก็เป็นชื่อแฝงมาถึงชื่อแฝงแล้วนะครับชื่อแฝงนะครับสระแอร์ฟองูชื่อแฝงที่มันชื่อแฝงเป็นชื่อที่นอกเหนือจากชื่อบุคคลจริงๆซึ่งเจ้าของชื่อจะเป็นคนตั้งชื่อแฝงขึ้นมาเพื่อที่จะปกปิดชื่อตัวและชื่อสกุลที่แท้จริงของตนภายใต้วัตถุประสงค์บางประการเช่นนักเขียนที่ใช้ชื่อแฝงหรือเรียกว่านามปากกานะฮะในงานเขียนของตนเช่นไม่เปิดเผยชื่อจริงนอกจากนั้นนะครับการตั้งชื่อแฝงก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมายเข้ามาควบคุมนะฮะการตั้งชื่อแต่อย่างใดนะฮะการตั้งชื่อแฝงจึงมักเป็นไปตามความต้องการของผู้ตั้งชื่อโดยที่บุคคลหนึ่งนะฮะอาจมีชื่อแฝงนะชื่อแฝงหลายชื่อก็ได้นะครับนะหวังว่าคงเข้าใจกันนะครับเร็วไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อเดียวนะครับในกรณีของชื่อแฝงนะการบรรยายก็สรุปประเด็นตรงๆกันไปเลยนะฮะต่อไปเป็นรายชื่อข้อสุดท้ายคือชื่อของบรรดาศักดิ์นะฮะชื่อบรรดาศักดิ์คือชื่อที่ตามราชทินนามที่พระมหากษัตริย์นะทรงตั้งให้เดิมข้าราชการจะได้ยศและตำแหน่งโดยการพระราชทานให้เป็นขุนหลวงพระยาเจ้าพระยานะฮะโดยมีราชทินนามต่างๆกันไปโดยชื่อบรรดาศักดิ์เหล่านี้เป็นชื่อประจำตัวของผู้ได้รับพระราชทานซึ่งผู้ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์หรือผู้ที่เคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์แต่ได้ออกจากบรรดาศักดิ์นั้นโดยมิได้ถูกถอดนะฮะมีสิทธิที่จะใช้ราชทินนามตามบรรดาศักดิ์นั้นเป็นชื่อตัวหรือชื่อรองของตนนอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะใช้ราชทินนามเป็นนามสกุลรวมถึงกฎหมายยังให้สิทธิแก่บุพการีและผู้สืบสันดานของผู้ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ที่จะขอใช้ราชทินนามเป็นนามสกุลของตนได้ด้วยเช่นกันนะครับในกรณีชื่อบรรดาศักดิ์หวังว่าผู้ชมและนักศึกษาคงจะเข้าใจดีนะครับเพราะเป็นหลักการเดียวในการบรรยายนะฮะเดี๋ยวต่อเราก็ไปขึ้นนู่นเลยนะครับการเปลี่ยนชื่อของบุคคลนะฮะเราจะไปพูดถึงการเปลี่ยนชื่อของบุคคลและจะเจาะลึกนะฮะลึกถึงรายละเอียดนะครับที่อาจารย์พูดมาก็คือไวหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะฮะไวหน่อยรวดเร็วหน่อยเพราะการบันทึกแต่ละช็อตนั้นก็ใช้เวลาอยู่นะฮะไม่นานพอสมควรนะครับก็ที่อาจารย์ก็หวังว่าการบันทึกแต่ละครั้งก็จะให้ได้เนื้อหาสาระที่มากขึ้นแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ชมนะครับได้มีสาระที่เพิ่มพูนได้รู้ได้ทันคือคล่องตัวมีความคล่องตัวคือรู้เร็วรู้มากนะครับไม่บรรยายได้ว่าใช้แบบการโยกโยหรือยาวนานไปนะครับเป็นการบรรยายที่เฉพาะเจาะจงกันเลยนะครับเอาเนื้อกันไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันในตอนที่7ครับสวัสดีครับผม